ยองชิงกิดินสวัสดีครับพบกับอัธพลในอาร์ตกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะ back to school กันนะครับในเรื่องของการแต่งหน้านั่นเองนะฮะเราอาจจะทำเป็นซีรีส์นิดนึงเนาะเพิ่มไปก็ back to school เหมือนกันนั่นแหละ school กับ visual team ก็เหมือนกันเราจะมาแต่งหน้ากันไปมหาลัยนะครับทุกคนการแต่งหน้าไปมหาลัยเนี่ยก็จะเน้นความแบบรวดเร็วทันใจเน้นน้อยไม่เยอะมากก็บอกไว้ก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะแบบไม่ทันได้โฟกัสของเท่าไหร่เพราะว่าสายตาสั้นคือมองไม่เห็นเลยเนี่ยแบบอยู่แค่นี้ก็ยังมองไม่เห็นเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การลงสกินแคร์นะฮะเราใช้2ตัวเนาะครีมกันแดดนะครับของ Katy Doll นะ Invisible Sun Protection อันนี้คือใช้มายาวๆเลยนะฮะชอบมากเพราะไม่ออกสีนะส่วนอีกอันนึงเป็นเจลว่านหางจระเข้นะฮะจาก Talk Face นั่นเองนะมีแอลกอฮอล์ซึ่งถ้าใครแพ้แอลกอฮอล์ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราลงครีมกันแดดกันก่อนนะก็ตามด้วยปัญหาจระเข้เพิ่มความชุ่มชื้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผลิตภัณฑ์ที่มันแห้งจนเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่แห้งนะแล้วเราก็จะมาเริ่มสตาร์ทกันที่คอนซีลเลอร์นะฮะเราใช้เป็นคอลเลคชันตัวนี้นะจะอันน้อยเนี่ยใน If and Boy ตัวนี้ยังราคา 39 บาทอยู่นะฮะเป็น Lasting Perfection Concealer นะซึ่งเราตุนไว้เยอะมากนะครับอันนี้เนี่ยเขาจะแห้งมากๆเลยนะคนที่ผิวแห้งเนี่ยแนะนำให้ลงสกินแคร์แบบว่าความชุ่มชื้นเยอะๆไว้ก่อนนะฮะอย่างเช่นอันนี้แหละเราลงคอนซีลเลอร์ก่อนเพราะว่าถ้าลงคอนซีลเลอร์ที่หลังเนี่ยมันจะไม่เนียนนะฮะเพื่อให้รองพื้นเนี่ยมันกบคอนซีลเลอร์เราอีกทีนึงมันจะได้มีความกลืนกันของใต้ตาแล้วก็ผิวทั้งหมดนะฮะแนะนำว่าอัดตัวเนี้ยลงหลังจากเราลงสกินแคร์ให้เรียบร้อยเลยเพราะว่ามันจะแห้งมากๆใครที่แบบหน้าแห้งแล้วมาลงอ่ะอาจจะแบบแคร็กได้อาจจะตกร่องอาจจะเป็นร่องได้หรืออาจจะแบบแตกได้ตอนที่เราจะไปเริ่มขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราขอทาสีปากของเรานิดนึงนะความซวยของเราคือเราไปซื้อนาลีมานะคะทุกคนแต่ว่าซื้อสีเดิมเป็นนาลีสี821 one drunk อันนี้เหรอ one drunk อ่านยังไงทุกคนถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะถือว่าเป็นลิปที่เนื้อมันงงมากคือมันจะครีมมันจะเวลเวทหรือมันจะแมตต์ก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือมันหลุดง่ายนะฮะทุกคนจะเป็นสีน้ำตาลส้มๆแบบนี้นะฮะอ่ะเราจะมาเริ่มกันที่โรงงานผิวนะเราจะใช้เป็น Innisfree ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น 3.1 นะครับก็คือสุดโกลว์ซึ่งเรามีการผสมผสานกันเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยอยากให้สีมันเข้มขึ้นก็เลยเอาไปผสมกับของ Maybelline เราใช้คุชชั่นเนี่ยเพราะว่ามันง่ายนะฮะแล้วก็มันรวดเร็วดีเวลาไปมหาลัยแบบรีบๆอะไรเงี้ยเราก็ลงจบแล้วก็ไปมหาลัยได้เลยลงไปประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงแป้งฝุ่นกันนะครับแป้งฝุ่นที่เราจะใช้เนี่ยเป็นแป้งฝุ่นจาก Chuchu Kiss HD Loose Powder นะอันนี้พี่สาวให้มานะเพราะว่าพี่สาวบอกว่ามันเข้มไปสำหรับพี่สาวมันเป็นแป้งฝุ่นที่เป็นสีเหลืองนะครับทุกคนแต่เรารู้สึกว่าเอาจริงๆพอเวลาลงไปมันก็หายไปเลยอะแบบว่ามันก็เหมือนทานซูลเซนพาวเดอร์อะแต่แค่มันมีสีเหลืองคือมันติดมานิดนึงก็คือออกมาแล้วซึ่งเราไม่รู้วิธีใช้อะทุกคนว่ามันต้องใช้ยังไงอะแต่ก็เนี่ยต้องระวังอะเพราะว่าแบบมันออกมาเยอะมากแล้วก็มันแห้งมากๆเลยนะทุกคนแต่ว่าติดทนมากคุมมันได้ดีมากๆเลยนะเราลองใช้แล้วจับแล้วมันแบบฟูๆๆๆเหมือนหน้าสาบอ่ะทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงแก้มกัน For You Too Love Me More สีเบอร์ M0 นะฮะอันนี้บอกเลยว่าไม่มีขายแล้วนะจ๊ะเป็นสีที่ละมุนตุ้นมันเป็นส้มที่แบบว่าไม่เข้มไม่มากเกินไปเป็นส้มที่แบบดีต่อใจเราจะไม่แต่งเยอะนะเพราะว่าเราขี้เกียจตาเนี่ยเราจะใช้เป็นอันนี้แล้วกันเนาะโทนี่มอลลี่นะซิงเกิลชาโดว์เบอร์ M08 พอเราเรียนมหาลัยมากๆเราก็จะรู้สึกเบื่อกับการแต่งหน้าเราก็จะแบบแต่งหน้าน้อยลงขึ้นทุกวันเป็นขี้เกียจนะทุกคนสีที่2นะฮะก็คือสีของอีตูดี้นะฮะเป็นอีตูดี้ BR422 นะฮะจะเป็นสีออกอิดหน่อยนะอันนี้เนี่ยเราจะลงแค่บริเวณที่เป็นชั้นตานะทุกคนให้ทุกคนสังเกตตรงนี้โอเคประมาณนี้กับการแต่งหน้าของเราเนอะคือแบบมันไม่เยอะมากเลยอะแต่คือเรารู้สึกว่าหน้าเราแห้งมากๆเลยอะทุกคนเดี๋ยวเราขอสีสเปรย์นิดนึงนะ
เราไม่ค่อยชอบความหน้าแห้งเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่ามันแห้งอะเราจะฉีดสเปรย์นิดนึงนะเป็นของ 3CE ตัวนี้นะฮะ Moist Glossing Face Oil Mist ก็คือมันก็คือสเปรย์ทำให้หน้าโกนั่นแหละนะทุกคนเราไปแต่งตัวก่อนนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับการ Back to the Cool EP 1นะฮะแต่งหน้าไปมหาลัยก็จะประมาณนี้คลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะมา Back to the Cool อะไรอีกก็รอติดตามกันนั่นเองนะจ๊ะอยากดู Back to the Cool อะไรลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์คุยกันได้อย่าลืมไปกดไลค์ช่องเพจ Instagram ตรงนี้นะฮะดูวิดีโอข้างๆ2ข้างนี้แล้วก็ตรงกลางเข้าไปกด Subscribe กันด้วยเวลาเราอัพวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆกันนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย